เปิดคลิปก่อนค่ะลูก ฉันดิเยอะ เอาเร็ว คนนี้เจวะวาตาชิตาชิวะคนโมไอเฮเดสปะชิวะไอลินเดสปะชิวะนากีเดสสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องขโมยไอทีค่ะน้องไอลินน้องนากีวันนี้เราจะมาทำเฟรมกับรูปจากตะเกียบกันนะคะ ไปเริ่มประดิษฐ์กันเลย
การที่เราประดิษฐ์เฟรมกรอบไว้สำหรับตกแต่งบ้านนะคะค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องแก่ที่ว่า อันนี้ไม่พูดอ่ะ ทำไมพูดช้า ชอบอุ้ยแม่ถ่ายแล้วนะเนี่ย